คุณเจ็บเพราะจักรวาลกำลังเรียกให้ตื่นทุกน้ำตาทุกความพังทุกความทรมานไม่ได้ทำลายคุณแต่กำลังสร้างแสงที่งดงามที่สุดในตัวคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนดีต้องเจอเรื่องโหดๆก่อนที่จะส่องแสงบางทีชีวิตมันก็โหดกับคนที่ใจดีที่สุดโหดจนเรานั่งถามตัวเองเบาๆในความมืดว่าเราทำดีไปเพื่ออะไรกันทำไมต้องเจ็บขนาดนี้บางคนไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมคนที่ใจดีใสซื่อสัตย์ถึงต้องร้องไห้กับเรื่องที่เขาไม่ควรเจอเลยสักนิดทำไมคนที่ไม่เคยคิดร้ายใครถึงต้องถูกทรยศจากคนที่ตัวเองให้หมดหัวใจทำไมคนที่ให้อภัยตลอดถึงต้องถูกเหยียบซ้ำทำไมคนที่พยายามเข้าใจทุกคนกลับไม่มีใครเข้าใจเขาเลยแต่คุณรู้ไหมคะจักรวาลเห็นหมดค่ะแม้แต่น้ำตาที่คุณไม่กล้าปล่อยให้ใครเห็นแม้แต่เสียงสะอื้นที่คุณกลั้นไว้ในความมืดแม้แต่ความดีที่คุณให้ไปโดยไม่หวังอะไรกลับมาเลยและเพราะจักรวาลเห็นนี่แหละค่ะมันเลยต้องพาคุณผ่านไฟพาคุณผ่านหุบเหวพาคุณผ่านความเจ็บที่แทบหายใจไม่ออกไม่ใช่เพื่อพังคุณแต่เพื่อหลอมคุณใหม่คนแบบนี้เองคือคนที่จักรวาลเลือกให้เติบโตแบบพิเศษที่สุดขอให้คุณฟังดีๆนะคะเพราะเนื้อหาต่อไปนี้อาจจะเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณเลยก็ได้เพราะคนที่กำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตมักจะถูกบีบถูกบังคับถูกผลักให้หลุดออกจากตัวตนเก่าก่อนเสมอตัวตนเก่าที่กลัวเสียคนกลัวผิดหวังกลัวไม่มีใครอยู่ข้างๆจนต้องกอดชีวิตเดิมให้แน่นทั้งที่มันทำให้เจ็บมากกว่าเยียวยากลัวความไม่แน่นอนจนยอมอยู่ในความทุกข์ที่คุ้นเคยมากกว่าก้าวเข้าหาเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยรู้จักตัวตนเก่าที่ยอมแม้กระทั่งย่ำตัวเองให้เล็กลงเพื่อให้คนอื่นสบายใจยอมถูกลดค่าเพราะคิดว่าตัวเองไม่ควรเรียกร้องอะไรยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครรักมากกว่านี้แล้วตัวตนเก่าที่ไม่กล้าปล่อยความสัมพันธ์ที่หมดอายุปล่อยงานที่กดทับหัวใจปล่อยสถานที่เดิมๆที่มีแต่บาดแผลเพราะลึกๆแล้วคุณกลัวว่าถ้าปล่อยแล้วคุณจะเหลือแค่ตัวเองตัวตนเก่าที่รักโดยไม่เห็นค่าตัวเองมอบให้ทุกอย่างมอบบทหัวใจโดยไม่ได้ดูเลยว่าอีกฝ่ายให้กลับมาหรือเปล่ารักเขามากกว่ารักตัวเองให้เขามากกว่าให้ตัวเองและสุดท้ายคุณก็ลืมไปว่าคุณก็มีหัวใจที่ต้องได้รับความรักเหมือนกันตัวตนเก่าที่อยู่เพื่อคนอื่นจนลืมถามตัวเองว่าแล้วฉันล่ะหัวใจฉันต้องการอะไรทุกอย่างในชีวิตคือการตอบสนองความต้องการของคนอื่นจนคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรมีความสุขกับอะไรจริงๆและเพราะสิ่งเหล่านี้มันฝังรากลึกมากเรื่องโหดๆจึงต้องเข้ามาเพื่อฉีกสิ่งพวกนี้ออกไปจากชีวิตของคุณฉีกแบบไม่สุภาพฉีกแบบกระชากฉีกแบบที่ทำให้ทุกอย่างพังลงในเวลาไม่กี่วินาทีฉีกแบบที่คุณตั้งสติไม่ทันฉีกแบบที่หัวใจมันโดนกระแทกจนไม่เหลือชิ้นดีมันเจ็บจริงเจ็บแบบที่มือสั่นน้ำตาไหลอัตโนมัติเจ็บแบบที่หายใจลำบากเจ็บจนคุณต้องกอดตัวเองกลางคืนเจ็บจนคุณอยากจะย้อนเวลาไปแก้ทุกอย่างเจ็บถึงรากเจ็บถึงเชิงลึกของจิตวิญญาณเจ็บจนคุณถามตัวเองว่าฉันทำผิดอะไรทำไมต้องเป็นฉันและนี่ล่ะค่ะคำตอบที่จักรวาลกำลังพยายามบอกคุณเพราะมันต้องเป็นคุณเพราะคุณกำลังที่จะตื่นเพราะจิตวิญญาณของคุณพร้อมแล้วพร้อมที่จะขึ้นอีกระดับพร้อมที่จะทิ้งตัวตนเก่าที่เต็มไปด้วยความกลัวพร้อมที่จะยืนเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องขออนุญาตใครพร้อมที่จะรักตัวเองแบบที่ไม่เคยรักมาก่อน
พร้อมที่จะเลือกเส้นทางของหัวใจตัวเองอย่างกล้าหาญพร้อมแล้วที่จะไม่ใช่ตัวตนเดิมอีกต่อไปและการเปลี่ยนตัวตนมันไม่เคยอ่อนโยนหรือว่าง่ายดายเลยแต่หลังจากนี้คุณจะขอบคุณทุกความเจ็บที่เคยเกิดขึ้นเพราะมันคือประตูแรกของการเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณเองคนที่กำลังจะตื่นทางจิตวิญญาณมักจะถูกทำร้ายโดยสิ่งที่ตัวเองรักที่สุดค่ะไม่ใช่เพราะโชคชะตาไม่ใช่เพราะเป็นคนไม่ดีแต่เพราะหัวใจของเขาอ่อนโยนเกินไปจนจักรวาลต้องใช้เหตุการณ์ที่แรงพอให้เขาตื่นขึ้นมามองเห็นความจริงที่เคยหลอกตัวเองมาตลอดมันเจ็บแบบแทงเข้าเส้นเลือดเจ็บจนขาอ่อนเจ็บจนมือเย็นเจ็บจนรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนเจ็บจนหัวใจตัวเองดังจนได้ยินชัดกว่าทุกอย่างรอบตัวมันเป็นความเจ็บที่ทำให้คุณอยากหายไปจากโลกสักพักอยากหายใจช้าๆแบบไม่ต้องทนอะไรอีกอยากหลบสายตาอยากเก็บตัวอยากหายไปจากทุกอย่างมันเจ็บจนหัวใจมันสั่นแบบไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความจริงที่ถูกกระชากขึ้นมาจากความมืดมิดเหมือนมีมือใหญ่ๆมาดึงหัวใจคุณออกจากอกทั้งเป็นไม่อ่อนโยนไม่ให้เวลาเตรียมตัวไม่ให้โอกาสตั้งหลักแค่ดึงออกไปดื้อๆแล้วบอกว่าดูความจริงซะนี่คือสิ่งที่เธอหลอกตัวเองมาตลอดแต่คุณรู้ไหมคะความเจ็บจากสิ่งสำคัญที่สุดนี่แหละคือจุดแตกหักคือรอยร้าวแรกคือประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงมันคือความเจ็บที่จิตวิญญาณของคุณจดจำแบบฝังรากจำจนไม่มีวันกลับไปซ้ำทางเดิมอีกจำเพื่อให้รู้ว่าฉันคู่ควรกับความรักที่ดีกว่านี้ฉันไม่ต้องทนสิ่งที่ทำร้ายหัวใจตัวเองอีกแล้วฉันไม่ต้องลดคุณค่าตัวเองให้ใครอีกต่อไปนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ทำไมคนดีมักได้บทเรียนจากคนที่ตัวเองรักที่สุดคนจริงใจมักถูกหลอกจากคนที่ตัวเองไว้ใจที่สุดคนให้ง่ายมักถูกเมินจากคนที่รับแต่ไม่เคยให้คนซื่อสัตย์มักถูกทิ้งจากคนที่บอกว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่บทลงโทษไม่ใช่คำสาปไม่ใช่ความล้มเหลวทั้งหมดนี้คือสัญญาณปลุกค่ะปลุกให้คุณตื่นปลุกให้คุณเห็นปลุกให้คุณเลือกตัวเองสักทีปลุกให้คุณเดินออกจากวงจรเดิมๆปลุกให้คุณปล่อยของเก่าที่หมดอายุปลุกให้จิตวิญญาณของคุณได้เติบโตขึ้นจนไม่มีใครทำร้ายได้ง่ายๆอีกต่อไปเพราะทุกความเจ็บคือแรงผลักดันเพราะทุกการทรยศหักหลังคือการปลดล็อกเพราะทุกการจากไปคือการเปิดประตูใหม่และเพราะหัวใจคุณกำลังเตรียมตัวย้ายไปอยู่ในระดับที่สูงกว่าเดิมคนดีจึงมักเจอแต่เรื่องแรงๆไม่ใช่เพราะโชคชะตาไม่เข้าข้างแต่เพราะหัวใจของเขามีพลังมากกว่าที่ตัวเองรู้คุณอาจจะมองตัวเองว่าอ่อนแอเพราะความดีของคุณถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกเหยียบจนเจ็บถูกมองข้ามจนชาถูกทำเหมือนไม่มีความหมายจนคุณเริ่มสงสัยตัวเองว่าหรือฉันเป็นคนโง่หรือฉันควรใจร้ายกว่านี้หรือความดีกำลังทำลายตัวฉันเองแต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะความจริงคือคุณแข็งแกร่งกว่าที่ตัวเองรับรู้มากคุณเป็นคนประเภทที่รักแบบไม่เผื่อทางถอยให้แบบไม่คิดเอาคืนเชื่อแบบไม่เคยระแวงทุ่มแบบลืมนับว่าตัวเองยังเหลือเท่าไหร่ยอมแบบที่คนอื่นไม่ยอมทนแบบที่หัวใจคุณไม่เคยต้องทนคุณให้จนตัวเองว่างเปล่าให้จนตัวเองหายไปให้จนคนอื่นสบายแต่ตัวคุณเจ็บและคุณรู้ไหมคะคนประเภทนี้ล่ะค่ะคือหัวใจที่สวยงามที่สุดแต่ก็ถูกทำร้ายง่ายที่สุดเหมือนกันหัวใจแบบนี้เหมือนแก้วใสที่เปล่งแสงสวยจนใครเห็นก็อยากจะเข้ามาจับอยากเข้ามาครอบครองอยากเข้ามาใช้แสงของคุณไปเพิ่มความสว่างให้ชีวิตเขาโดยที่ลืมไปว่าแสงนี้ต้องการปกป้องเหมือนกันและเพราะหัวใจของคุณมันสวยงามเกินไปจักรวาลเลยต้องสอนบางอย่างบทเรียนบางบท
ความเจ็บบางแบบเพื่อปกป้องคุณในระยะยาวมันอาจจะมาในรูปแบบที่คุณไม่อยากเจอเลยคนที่คุณรักที่สุดทำให้คุณเจ็บคนที่คุณไว้ใจที่สุดทำให้คุณผิดหวังคนที่คุณให้มากที่สุดหันหลังให้คนที่คุณคิดว่าใช่กลายเป็นบทเรียนแต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อทำลายคุณนะคะแต่ตรงกันข้ามเลยมันคือการย้ายคุณออกจากที่ไม่คู่ควรมันคือการดันคุณออกจากความรักปลอมๆมันคือการปลดคุณจากความสัมพันธ์ที่ต่ำกว่าค่าจริงของคุณมันคือการเตือนว่าอย่าเอาหัวใจดีๆไปรองรับอะไรที่ทำร้ายคุณอีกบทเรียนแรงๆที่เข้ามานี่แหละค่ะคือรั้วคุ้มกันคือโล่ป้องกันคือแสงไฟที่พาคุณกลับบ้านกลับมาหาตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาเห็นค่าตัวเองกลับมารู้ว่าฉันคู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องแลกด้วยน้ำตาและสุดท้ายจักรวาลไม่ได้พรากอะไรไปจากคุณจักรวาลกำลังส่งคืนคุณให้กับตัวเองต่างหากเพื่อให้คุณไปอยู่ในที่ที่คู่ควรกับความดีที่คุณให้มาตลอดชีวิตหัวใจแบบคุณควรอยู่ในมือที่รู้ว่ามันมีค่าและในโลกที่ไม่ทำให้มันเจ็บอีกต่อไปความเจ็บที่คุณเจอมันไม่ได้เข้ามาเพื่อทำให้คุณพังแต่มันกำลังพาคุณกลับมาหาตัวเองค่ะเพราะพอคุณเจ็บถึงจุดหนึ่งถึงจุดที่หัวใจไม่มีที่ว่างให้หลอกตัวเองอีกต่อไปถึงจุดที่น้ำตาไหลจนเหือดแห้งถึงจุดที่การทนต่อไปมันไม่ใช่ความรักแต่มันคือการทำร้ายตัวเองตอนนั้นแหละค่ะคุณจะเริ่มหายใจแบบใหม่หายใจโดยไม่ต้องรอใครมาทำให้คุณรู้สึกมีค่าหายใจโดยไม่ต้องขอความรักจากใครหายใจโดยรู้ว่าแค่คุณยังอยู่มันก็ดีพอแล้วคุณจะเริ่มคิดแบบใหม่เริ่มเห็นความจริงที่เคยมองข้ามเริ่มฟังเสียงตัวเองมากกว่าความต้องการของคนอื่นเริ่มรู้ว่าหัวใจคุณก็มีสิทธิ์ได้รับการปกป้องเหมือนกันคุณจะเริ่มรักตัวเองแบบที่คุณไม่เคยกล้ารักมาก่อนแบบที่ไม่ได้รอให้ใครมายืนยันแบบที่ไม่ได้ผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับใครอีกแล้วเพราะคุณจะเริ่มเห็นว่าที่ผ่านมาคุณให้มากเกินไปให้จนข้างในตัวเองแห้งผากให้จนความหวังดีของคุณถูกใช้เป็นทางผ่านของใครบางคนคุณจะเริ่มเห็นว่าที่คุณกลับไปซ้ำเดิมไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะกลัวเหงากลัวเริ่มใหม่กลัวว่าจะไม่มีใครรักคุณเท่าคนที่เคยทำให้คุณเจ็บคุณจะเริ่มเห็นว่าที่คุณทนเป็นเพราะคุณหวังว่าสักวันเขาจะเปลี่ยนแต่คนที่ควรเปลี่ยนนั่นก็คือคุณเปลี่ยนจากการยอมมาเป็นการเลือกตัวเองคุณจะเห็นว่าที่คุณเจ็บซ้ำซากเพราะคุณคาดหวังให้คนอื่นมาเติมช่องว่างที่คุณต้องเป็นคนเติมเองและความจริงพวกนี้ล่ะค่ะมันฟาดแรงฟาดแบบเจ็บถึงกระดูกฟาดแบบนั่งนิ่งๆแล้วน้ำตาก็ไหลเองฟาดแบบที่คุณต้องหยุดหายใจสักวินาทีเพราะมันใช่จนเจ็บแต่มันฟาดเพื่อให้คุณตื่นฟาดเพื่อให้คุณหยุดโกหกตัวเองฟาดเพื่อให้คุณเดินออกจากพื้นที่ที่ไม่คู่ควรกับแสงของคุณอีกต่อไปฟังดีๆนะคะความเจ็บปวดทุกอย่างในชีวิตของคุณกำลังคืนร่างเดิมให้คุณอยู่ร่างเดิมที่เคยมั่นใจเคยยืนได้ด้วยตัวเองเคยมีพลังเคยเชื่อว่าฉันคู่ควรเคยรักตัวเองแบบไม่ต้องขอใครมารักตอบเคยเป็นตัวคุณที่สดใสแข็งแรงและก็เต็มไปด้วยพลังชีวิตแต่คุณลืมตัวตนนั้นไปนานมากลืมเพราะโลกมันทำให้คุณเจ็บลืมเพราะความรักบางแบบทำคุณหล่นลืมเพราะคุณยอมลดตัวเองเพื่อรักษาคนอื่นไว้แต่ตอนนี้ความเจ็บกำลังปลุกตัวตนนั้นกลับขึ้นมาทีละนิดทีละลมหายใจทีละแผลที่กำลังสมานมันทรมานมันหนักมันทำให้คุณร้องไห้จนเหนื่อยแต่นี่ล่ะค่ะคือขากลับบ้านกลับมาหาตัวจริงของคุณที่คุณเคยเป็น
ที่คุณเคยรักและที่คุณกำลังจะได้กลับมาเป็นอีกครั้งและครั้งนี้คุณจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่แข็งแรงกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิมรักตัวเองมากกว่าเดิมและไม่มีวันยอมให้ใครทำร้ายหัวใจคุณง่ายๆอีกต่อไปจำไว้นะคะคนที่เจอเรื่องหนักที่สุดในชีวิตมักไม่ใช่คนที่ถูกทอดทิ้งโดยจักรวาลแต่มักเป็นคนที่ถูกเลือกให้กลายเป็นแสงนำทางของใครอีกหลายคนเพราะคนที่กลายเป็นแสงได้ต้องรู้ก่อนว่าความมืดหน้าตาเป็นยังไงคุณจะไม่เข้าใจการหลงทางของคนอื่นถ้าคุณไม่เคยเดินหลงทางจนเจ็บเท้าของตัวเองคุณจะไม่มีทางรู้ว่าจะปลอบหัวใจใครยังไงถ้าคุณไม่เคยแตกสลายจนเก็บเศษหัวใจตัวเองขึ้นมาทีละชิ้นคุณจะไม่เห็นคุณค่าของแสงถ้าคุณไม่เคยนั่งร้องไห้คนเดียวในมุมมืดที่ไม่มีใครเห็นมาก่อนและนี่ล่ะค่ะนี่แหละคือเหตุผลที่คนดีต้องเจอเรื่องโหดๆไม่ใช่เพราะว่าคุณอ่อนแอแต่เพราะคุณกำลังถูกสร้างให้แข็งแรงแบบอ่อนโยนหัวใจแบบนั้นหาไม่ได้ง่ายๆนะคะมันคือหัวใจที่ผ่านไฟผ่านความเจ็บผ่านการหักหลังผ่านคืนมืดแต่ยังเลือกที่จะรักเลือกที่จะเมตตาเลือกที่จะไม่กลายเป็นคนใจร้ายหัวใจแบบนี้จักรวาลไม่เคยปล่อยผ่านเพราะหัวใจแบบนี้คือหัวใจที่มีพลังพอจะเปลี่ยนชีวิตใครได้จริงๆคุณไม่รู้หรอกว่ารอยแตกในหัวใจคุณวันนี้จะกลายเป็นแสงส่องทางให้ใครบางคนในวันหน้าบางครั้งแค่คำพูดเบาๆของคุณที่มาจากประสบการณ์จริงที่มาจากหัวใจที่เคยเจ็บมาก่อนมันอาจช่วยชีวิตใครไว้ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวคุณไม่รู้หรอกว่าแผลเป็นบนหัวใจคุณจะกลายเป็นกำลังใจให้ใครลุกขึ้นจากเตียงหลังจากร้องไห้มาทั้งคืนคุณไม่รู้หรอกว่าความอดทนของคุณในวันนี้กำลังสอนใครบางคนว่าชีวิตมันโหดแต่เราผ่านมันได้รู้ไหมคะคนที่กลายเป็นแรงบันดาลใจของโลกคนที่พูดเพียงประโยคเดียวก็ทำให้หัวใจคนอื่นอบอุ่นขึ้นมาได้คนที่ยืนอยู่ในแสงส่วนใหญ่เคยผ่านความมืดที่เกือบทำให้เขาขาดใจมาแล้วทั้งนั้นไม่มีแสงดวงไหนที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่เคยเดินผ่านความมืดมาก่อนไม่มีเลยแม้แต่ดวงเดียวและคุณตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงมืดที่สุดเท่านั้นเองมันไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของแสงที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะแสงไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากชีวิตง่ายๆค่ะมันเกิดจากหัวใจที่เคยเกือบดับแต่เลือกที่จะไม่ยอมแพ้ไม่ยอมมอดไม่ยอมปล่อยตัวเองให้หายไปจากโลกนี้และคุณคือแสงแบบนั้นแสงที่เจ็บมาแสงที่ลุกขึ้นใหม่แสงที่ยังรักแม้เคยถูกทำร้ายแสงที่ยังให้แม้เคยถูกพรากแสงที่ยังเชื่อแม้เคยถูกหักหลังแสงที่โลกต้องการแสงที่ใครอีกหลายคนรอแสงที่จักรวาลเลือกและคุณคือแสงนั้นจริงๆคุณเจ็บเพราะคุณกำลังถูกขยายไม่ใช่แค่ร่างกายหรือว่าความคิดแต่เป็นหัวใจเป็นจิตวิญญาณเป็นทุกสิ่งที่เป็นคุณจริงๆคุณเจ็บเพราะจิตวิญญาณของคุณกำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมข้ามกรอบเก่าๆที่เคยคิดว่าตัวเองทำได้ข้ามความกลัวเดิมๆที่เคยปิดกั้นข้ามการยอมจำนนและทนทุกข์ที่เคยคิดว่าเป็นปกติคุณเจ็บเพราะตัวตนเก่ากำลังถูกลอกออกทีละชั้นทีละชั้นชั้นที่เต็มไปด้วยความกลัวชั้นที่เต็มไปด้วยความเชื่อผิดๆชั้นที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดเก่าๆและจักรวาลกำลังใช้ความเจ็บนี่แหละค่ะเป็นมือที่ค่อยๆลอกให้คุณเห็นความจริงคุณเจ็บเพราะจักรวาลกำลังยกคุณขึ้นไปอีกระดับที่สูงกว่าเดิมระดับที่สว่างกว่าเดิมระดับที่ตัวจริงของคุณรออยู่ระดับที่คุณจะไม่ต้องหลอกตัวเองอีกต่อไประดับที่คุณจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายหัวใจคุณอีกระดับที่คุณจะได้เป็นเวอร์ชั่นที่เต็มไปด้วยพลังเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยแสงของตัวเองบางคนถามว่าแล้วทำไมมันต้องหนักขนาดนี้
ทำไมต้องเจ็บจนแทบหายใจไม่ออกทำไมต้องเสียใจจนคิดว่าตัวเองทนไม่ไหวคำตอบเรียบง่ายมากๆค่ะแต่มันจะลึกซึ้งยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนั่นก็เพราะว่าถ้ามันเบาคุณจะไม่ตื่นถ้ามันเบาคุณจะยังวนอยู่ในวงจรเดิมๆคุณจะยังรักแบบเดิมคุณจะยังเชื่อแบบเดิมคุณจะยังยอมแบบเดิมและคุณจะใช้ชีวิตแบบเล็กเกินไปสำหรับจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของคุณความเจ็บมันไม่ใช่สิ่งที่จะทำลายคุณค่ะแต่มันคือเครื่องมือมันคือครูมันคือสะพานที่พาคุณจากตัวตนเก่าไปสู่ตัวจริงของคุณเพราะทุกครั้งที่เจ็บทุกครั้งที่น้ำตาไหลทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าทนไม่ไหวนั่นแหละค่ะคือสัญญาณว่าคุณกำลังถูกขยายและกำลังจะส่องแสงอย่างที่คุณเกิดมาเพื่อทำคุณไม่ได้ถูกทำร้ายคุณกำลังถูกเรียกให้ตื่นคุณไม่ได้ถูกทอดทิ้งคุณถูกผลักให้โตคุณไม่ได้อ่อนแอคุณกำลังแปรสภาพเหมือนผีเสื้อต้องแหวกเปลือกแข็งจนเลือดซิบถึงจะบินได้เหมือนดวงดาวต้องมืดสนิทก่อนจะส่องแสงแรงที่สุดในจักรวาลและคุณกำลังยืนอยู่ตรงช่วงเวลานั้นพอดีค่ะช่วงก่อนสว่างช่วงก่อนเปลี่ยนร่างช่วงก่อนจะกลายเป็นตัวคุณที่งดงามที่สุดเท่าที่คุณเคยเป็นมาจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจนะคะคนที่ถูกโชคชะตาขยี้แรงที่สุดคือคนที่แสงแรงที่สุดเสมอแสงของคุณไม่เคยดับมันแค่กำลังถูกขัดเงาด้วยเหตุการณ์ที่คุณคิดว่าโหดเกินไปจะรับไหวแต่ทั้งหมดนี้คือกระบวนการปลุกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้นกว่าเดิมก่อนจะจบคลิปนี้ดิกีอยากให้คุณหยุดแล้วก็หายใจช้าๆสักครู่หนึ่งนะคะฟังหัวใจตัวเองฟังว่ามันยังเต้นอยู่แม้จะเจ็บแม้จะเหนื่อยแม้โลกจะโหดร้ายแค่ไหนคุณได้ผ่านมาแล้วทุกความเจ็บทุกน้ำตาทุกความรู้สึกที่แทบทนไม่ไหวคุณยังอยู่คุณยังยืนอยู่คุณยังให้คุณยังรักคุณยังเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่สวยงามแล้วก็แข็งแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาจำไว้นะคะทุกความเจ็บทุกความทรมานทุกความพังมันไม่ใช่การทำลายคุณมันคือการสร้างคุณขึ้นใหม่สร้างคุณให้สูงขึ้นสว่างขึ้นอ่อนโยนขึ้นและพร้อมที่จะเป็นแสงให้กับใครอีกหลายชีวิตหัวใจคุณไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้ถูกทอดทิ้งมันมีจักรวาลอยู่ข้างหลังคอยโอบกอดและมีตัวคุณเองที่รักตัวเองในทุกขั้นตอนแม้ตอนที่ยังสั่นแม้ตอนที่ยังเจ็บขอให้คุณเชื่อว่าแสงของคุณสวยที่สุดตอนที่ผ่านความมืดมาแล้วและหัวใจของคุณทรงคุณค่าที่สุดเมื่อผ่านความเจ็บปวดเหล่านั้นคุณกำลังเติบโตคุณกำลังฟื้นขึ้นคุณกำลังกลายเป็นตัวตนที่ใครเห็นก็อยากเรียนรู้ใครเจอก็อยากโอบกอดและใครฟังก็อยากส่องตามจงเชื่อเถอะค่ะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทุกเรื่องที่เจ็บปวดทุกคนที่ผิดหวังทุกการจากลาทุกความเสียใจทั้งหมดคือของขวัญที่จักรวาลมอบให้หัวใจของคุณของขวัญที่จะทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นเชื่อในตัวเองมากขึ้นและส่องแสงในแบบที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นคุณไม่ได้เดินคนเดียวนะคะจักรวาลอยู่กับคุณหัวใจคุณค่อยอยู่กับคุณและความรักอยู่รอบตัวคุณเสมอขอบคุณตัวคุณเองที่ยังอยู่ขอบคุณหัวใจคุณที่ยังเชื่อขอบคุณจักรวาลที่ไม่เคยปล่อยมือคุณและขอบคุณทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้และรับพลังงานแห่งแสงนี้ไปเพราะคุณคือแสงที่โลกนี้ต้องการที่สุดค่ะ